อย่างที่ทราบกันดีนะคะแน่นอนช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ยังเป็นวันหยุดยาวของใครหลายคนนะคะหลายคนนี่วางแผนเดินทางไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวในพื้นที่ภาคเหนือนะคะอุณหภูมิตอนนี้รายงานมานี่ประมาณ 3-8 องศาเซลเซียสเท่านั้นเลยค่ะภาคเหนือยังอากาศหนาวนะคะแต่ปรากฏว่าพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้ฝนตกหนักคุณทวันรัตน์มีคำเตือนประกาศออกมานะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเป็นประกาศฉบับที่ 14 แล้วนะคะบอกว่าที่พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะบริเวณ3จังหวัดชายแดนใต้นี่แหละค่ะจะประสบกับปัญหาอุทกภัยนะคะมีปัญหาน้ำท่วมมีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มด้วยทำให้ถนนหลายสายไม่สามารถที่จะใช้เป็นทางในการสัญจรไปมาได้ค่ะเป็นปัญหาที่เกิดมรสุมที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะกำลังแรงปกคลุมภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนเข้าไปปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะที่ 13 จังหวัดภาคใต้นั่นก็คือที่นราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลค่ะเจ้าหน้าที่ขอให้ประชาชนบริเวณที่พูดมานี้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนที่ตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะส่วนบริเวณอ่าวไทยคุณผู้ชมตอนนี้รายงานเข้ามาบอกว่ามีคลื่นสูง 2-4 เมตรทีเดียวชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 4 มกราคมนี้นะคะขณะเดียวกันช่วงวันนี้ยาวไปจนถึง 3 มกราคมจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนบนทำให้จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและก็จะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ด้วยนะคะส่วนมากจะเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่และน่านค่ะขณะที่บริเวณเทือกเขาในภาคเหนือรวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมินี่ต่ำสุดประมาณ 3-8 องศาเซลเซียสส่วนประเทศไทยตอนบนนะคะอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสแต่ว่าภาครวมนี่ก็ยังคงเย็นๆอยู่นะคะ